ชมบรรยากาศฝนตกอีกแล้วครับตลาดรถออโต้พลาซ่ารามอินทรากม.7ครับทุกคนอย่างแรงครับอย่างแรงโอ้โหอย่างแรงครับคุณผู้ชมบรรยากาศตลาดรถฝนตกอย่างแรงเลยครับท่านผู้ชมมาชมแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ